มีนิยายเรื่องหนึ่งชื่อ The Long Winter หรือฤดูหนาวอันยาวนานที่เขียนโดยลอร่า อิงเกิลส์ไรเดอร์ซึ่งตีพิมพ์ในปี 1940 และขณะนั้นเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในสหรัฐโดยผู้เขียนได้บันทึกประสบการณ์ของผู้คนที่ผ่านฤดูหนาวอันยาวนานโดยเรื่องราวในหนังสือนั้นจบลงด้วยบทสรุปที่มีความหวังเมื่อครอบครัวของเธอได้ฉลองวันคริสต์มาสล่าช้าในฤดูใบไม้ผลิหลังจากที่รถไฟสามารถนำอาหารมาถึงได้ที่น่าทึ่งคือเรื่องราวของฤดูหนาวที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาที่ถูกเล่าผ่านหนังสือเล่มนี้เมื่อนำมาวิเคราะห์ด้วยหลักฐานบันทึกต่างๆควบคู่กันก็พบว่าเหตุการณ์ในนิยายนี้เป็นเรื่องจริงติดตามปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เคยพลิกโฉมทั้งทวีปอเมริกาในวิกฤตฤดูหนาวปี 1880 ถึง 1881 ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์อเมริกาสนับสนุนโดย Fortuner ชุดแต่ง Wide Body และล้ออัลลอยจากเลนโซสไตล์ที่แตกต่างในแบบผู้นำเช่นคุณพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศครบจบในที่เดียวพร้อมทางเลือกสบายๆด้วยการผ่อนรวมกับตัวรถได้โดยไม่ต้องจ่ายเต็มก้อนสะดวกสุดๆไปเลยครับ1. พายุบริสซาร์ดตุลาคมจุดเริ่มต้นของฤดูหนาวที่ไม่มีใครคาดคิดนิยายเรื่องฤดูหนาวอันยาวนาน The Long Winter ของลอร่า อิงเกิลส์ไรเดอร์ไม่ใช่เพียงจินตนาการทางวรรณกรรมแต่เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ปี 1880 ในรัฐเซาท์ดาโกตาและพื้นที่โดยรอบคำว่าบริสซาร์ดที่แปลว่าพายุหิมะก็ถูกใช้ครั้งแรกในเหตุการณ์นี้โดยพายุบริสซาร์ดในเดือนตุลาคมเป็นปรากฏการณ์ที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่ทางตะวันออกของรัฐข้อมูลจากสถานีตรวจอากาศในสมัยนั้นระบุว่าระบบความกดอากาศต่ำหยุดนิ่งอยู่บริเวณตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐไอโอวาและตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐเนบราสกาทางตะวันตกเฉียงเหนือของระบบนี้ก็เกิดช่วงที่มีหยาดน้ำฟ้าต่อเนื่องยาวนานผสมกับกระเปราะอากาศเย็นที่นำอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งและลมแรงมาเนื่องจากความกดอากาศมีความแตกต่างมากการรวมตัวของหยาดน้ำฟ้าที่อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งหิมะและลมแรงเนื่องจากความแตกต่างของความกดอากาศที่สูงน่าจะทำให้เกิดสภาวะพายุหิมะตามที่ลอร่านักเขียนนิยายได้บันทึกไว้ซึ่งบันทึกข้อมูลอย่างเป็นทางการนี้สนับสนุนเรื่องเล่าของลอร่าพายุหิมะในเดือนตุลาคมเป็นเพียงจุดเริ่มต้นผู้ตั้งถิ่นฐานในภูมิภาคนั้นยังไม่ทันได้เตรียมตัวสำหรับฤดูหนาวเต็มที่สำหรับหลายครอบครัวเช่นครอบครัวอิงเกิลส์พวกเขายังอาศัยอยู่ในกระท่อมชั่วคราวที่ไม่สามารถรับมือกับความหนาวเย็นรุนแรงได้ซึ่งนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่จะตามมาในอีกหลายเดือนข้างหน้า 2. หิมะถล่มทั้งทวีปหลังจากพายุหิมะเดือนตุลาคมก็มีช่วงที่สภาพอากาศที่อบอุ่นขึ้นเล็กน้อยเป็นเวลาสั้นๆแต่อากาศในฤดูหนาวก็กลับมาอีกครั้งในกลางเดือนพฤศจิกายนการสังเกตการณ์จากสถานีต่างๆบ่งชี้ถึงเหตุการณ์หิมะและพายุหิมะที่อาจเกิดขึ้นหลายครั้งในเดือนธันวาคมรวมถึงเหตุการณ์พายุหิมะที่โรงเรียนจากเรื่องเล่าของลอร่าพายุหิมะที่เกิดขึ้นขณะที่เธอและน้องสาวของเธอแครี่อยู่ที่โรงเรียนและพยายามกลับบ้านการวิเคราะห์ข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยาแสดงให้เห็นว่าฤดูหนาวนี้รุนแรงและเกิดขึ้นเป็นวงกว้างเมื่อใช้ดัชนีความรุนแรงสะสมของฤดูหนาวซึ่งเป็นการให้คะแนนแต่ละวันของฤดูหนาวตามเกณฑ์อุณหภูมิสูงสุดและต่ำสุดรวมทั้งหิมะตกและความลึกของหิมะฤดูหนาวปี 1880 ถึง 1881 นี้จัดอยู่ในอันดับคะแนนสูงสุดจากข้อมูลทางประวัติศาสตร์ในช่วง 59 วันของเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์มีเพียง 12 วันที่ไม่มีการรายงานหิมะตกนอกนั้นหิมะตกในสถานที่สังเกตการณ์อย่างน้อย 1 แห่งทุกวันที่มีอากาศอุ่นขึ้นเริ่มมีบ้างในเดือนมีนาคมแต่วันส่วนใหญ่ก็ยังคงมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งความถี่ของหิมะลดลงแต่ยังมีวันที่หิมะตกหลายวันในภูมิภาคตลอดทั้งเดือนสภาพอากาศหนาวยังคงต่อเนื่องไปจนถึงครึ่งแรกของเดือนเมษายนโดยวันที่สงสัยว่ามีหิมะตกวันสุดท้ายนั้นเกิดขึ้นทั่วทั้งภูมิภาคในวันที่ 10-12 เมษายนปี 1881และตั้งแต่วันที่ 14 เมษายนเป็นต้นไปอุณหภูมิสูงสุดเพิ่มขึ้นเหนือจุดเยือกแข็งทุกวันและหลังจากนั้นก็อยู่เหนือจุดเยือกแข็งตลอดฤดูใบไม้ผลิ
3. การวิเคราะห์ด้วยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่การวิเคราะห์รูปแบบการเชื่อมโยงระดับโลกช่วยให้เข้าใจรูปแบบการเปลี่ยนแปลงของอากาศและผลกระทบด้านอุณหภูมิและหยาดน้ำฟ้าที่เกิดขึ้นพบว่าปรากฏการณ์ North Atlantic Oscillation หรือ NAO ซึ่งเป็นรูปแบบการแกว่งตัวของความแตกต่างของความกดอากาศระหว่างพื้นที่ความกดอากาศต่ำแถบไอซ์แลนด์กับพื้นที่ความกดอากาศสูงแถบหมู่เกาะอัสซอสทางตอนใต้เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญในฤดูหนาวปี 1880 ถึง 1881 เกิดปรากฏการณ์ NAO ติดลบรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โดยมีค่าเฉลี่ยธันวาคมถึงมีนาคมที่ลบ 3.80 ซึ่งเป็นอันดับที่ 5 ที่ต่ำที่สุดตั้งแต่ปี 1864 ที่สำคัญคือในเดือนมกราคมปี 1881 ค่าดัชนี NAO ดิ่งลงถึงลบ 5.9 ซึ่งยังคงเป็นค่าต่ำที่สุดที่เคยบันทึกได้เป็นประวัติการณ์ส่วนปรากฏการณ์ El Niño Southern Oscillation ก็มีบทบาทเช่นกันข้อมูลบ่งชี้ว่าเกิดเอลนีโญในระดับอ่อนในช่วงเดือนฤดูหนาวโดยมีอุณหภูมิผิวน้ำทะเลเฉลี่ย3เดือนในบริเวณนีโญ 3.4 สูงกว่าเกณฑ์ 0.5 องศาเซลเซียสตั้งแต่กันยายนตุลาคมพฤศจิกายนปี 1880 จนถึงมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาคมปี 1881 ปัจจัยอื่นๆที่อาจจะมีอิทธิพลน้อยกว่ารวมถึง Pacific Decadal Oscillation ในช่วงลบถึงบวกเล็กน้อยTropical Northern Hemisphere และ Pacific North American Pattern ซึ่งล้วนส่งผลต่อรูปแบบอากาศภาพรวมแสดงให้เห็นถึงรูปแบบที่ผิดปกติเป็นอย่างมาก 4. ทุกชีวิตที่หยุดนิ่งผลกระทบจากการหยุดชะงักของรถไฟในช่วงฤดูหนาวที่โหดร้ายถูกบันทึกไว้ในแหล่งข้อมูลหลายแห่งรวมถึงบันทึกของรถไฟชิคาโก Northwestern Rider บันทึกการหยุดกิจกรรมรถไฟในช่วงปลายเดือนธันวาคมโดยรถไฟไม่ได้กลับมายังเมืองเดสเมดรัฐเซาท์ดาโกตาจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมช่วงเวลานี้อาหารและเชื้อเพลิงไม่สามารถขนส่งมายังผู้ตั้งถิ่นฐานในภูมิภาคทางรถไฟได้เนื่องจากหิมะตกหนักการขนส่งทางบกก็ถูกขัดขวางเช่นกันแม้ว่าการเดินทางด้วยม้าและเลื่อนที่ลากด้วยม้าจะเป็นไปได้บ้างผู้ตั้งถิ่นฐานต้องพึ่งพาชุมชนท้องถิ่นของตนเพื่อรวบรวมและแบ่งปันทรัพยากรในนิยายเล่าว่าข้าวสาลีครึ่งบูชเชลที่พวกเขาสามารถบดทำแป้งและมันฝรั่งจำนวนไม่มากแต่ไม่มีอะไรอื่นให้กินจนกว่ารถไฟจะมาถึงข้าวสาลีและมันฝรั่งไม่เพียงพอเมื่อเผชิญกับการขาดแคลนอาหารและเชื้อเพลิงผู้คนในพื้นที่ต้องหันไปใช้วิธีเอาตัวรอดครอบครัวอิงเกาส์เช่นเดียวกับหลายครอบครัวบิดหญ้าทุ่งเป็นท่อนเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงหลังจากที่ถ่านหินหมดท่อนหญ้าเผาไหม้อย่างรวดเร็วจึงไม่เหมาะสำหรับการเป็นแหล่งความร้อนที่ยั่งยืนแต่เป็นทางเลือกเพียงอย่างเดียวสำหรับหลายครอบครัวในขณะที่บางชุมชนส่งข้าวสาลีไปยังโรงสีแป้งเพื่อบดครอบครัวอิงเกาส์และอีกหลายครอบครัวบดข้าวสาลีของพวกเขาในเครื่องบดกาแฟในบ้านเพื่อทำข้าวสาลีบดที่สามารถอบเป็นขนมปังหรือปรุงเป็นข้าวต้มเป็นการปรับตัวที่จำเป็นเพื่อการอยู่รอด 5. การยืนยันความจริงของ The Long Winter The Long Winter เป็นรูปแบบหนึ่งของเอกสารที่ไม่ใช่ทางอุตุนิยมวิทยาของฤดูหนาวแต่เมื่อเปรียบเทียบกับหลักฐานอื่นๆแล้วตรงกันอย่างไม่ต้องสงสัยตั้งแต่พายุหิมะเดือนตุลาคมจนถึงการละลายอย่างฉับพลันในเดือนเมษายนซึ่งตรงกับข้อมูลการสังเกตทางอุตุนิยมวิทยาที่มีอยู่นอกจากบันทึกทางการของชาวยุโรปอเมริกันแล้วปฏิทินรูปภาพของชนพื้นเมืองอเมริกันก็ยังมีข้อมูลฤดูหนาวที่โหดร้ายนี้ด้วยซึ่งส่วนใหญ่ปฏิทินแบบนี้มักจะเลือกเหตุการณ์เด่นที่น่าสนใจที่สุดไม่ใช่ทุกฤดูหนาวที่มีหิมะตกหนักหรือความหนาวเย็นที่ยาวนานจะถูกติดฉลากด้วยคำบรรยายดังกล่าวแต่การมีคำบรรยายเหล่านี้บ่งชี้ว่าลักษณะเหล่านี้โดดเด่นเป็นพิเศษโดยฤดูหนาวปี 1880 ถึง 1881 ถูกตั้งชื่อว่า Hard Winter Deep Snow ในปฏิทินของจอห์น เค แบร์และบิ๊กมิสซูรีภาพถ่ายประวัติศาสตร์ก็เป็นหลักฐานที่น่าทึ่งถึงความรุนแรงของฤดูหนาวนี้ภาพหนึ่งจากบันทึกของบริษัทรถไฟชิคาโก Northwestern แสดงการกำจัดหิมะออกจากรางรถไฟที่เคลลี่สคัตห่างจากเมืองสลิปปี้ไอรัฐมินนิโซตา 0.8 กิโลเมตรในเดือนมีนาคม 1881 ภาพนี้แสดงให้เห็นว่าหิมะยังคงลึกมากแม้จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้ว 6. น้ำท่วมใหญ่หายนะซ้ำซ้อนในหลายพื้นที่ผลกระทบที่ร้ายแรงยิ่งกว่าของฤดูหนาวที่โหดร้ายไม่ได้มาพร้อมกับฤดูหนาวเองแต่มาพร้อมกับฤดูใบไม้ผลิที่ตามมา
เมื่อหิมะละลายอย่างรวดเร็วส่งผลให้เกิดน้ำท่วมจากหิมะละลายทั่วทั้งใจกลางทางตอนเหนือของสหรัฐอเมริกาแม่น้ำมิสซูรีและมิสซิสซิปปีรวมถึงแม่น้ำสาขาส่วนใหญ่ทั้งต้นน้ำของจุดบรรจบกันล้นถึงระดับสถิติที่คงอยู่เป็นทศวรรษในพื้นที่เหนือเพลนส์แม่น้ำเรดและแม่น้ำสาขาก็ขึ้นถึงระดับสถิติหรือใกล้เคียงสถิติเช่นกันเมืองต่างๆเช่นเวอร์มิลเลียนรัฐเซาท์ดาโกตาและกรีนริเวอร์รัฐเนบราสกาก็ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากน้ำท่วมทำให้มีการย้ายถิ่นฐานไปยังที่สูงกว่าน้ำท่วมครั้งใหญ่ในโอมาฮาเปลี่ยนทางเดินของแม่น้ำมิสซูรีซึ่งตัดส่วนหนึ่งของแม่น้ำออกและต่อมาได้ชื่อว่าทะเลสาบเครเซนต์ 7. บทเรียนจากอดีตข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยายืนยันว่าฤดูหนาวปี 1880 ถึง 1881 เป็นหนึ่งในฤดูหนาวที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกรทเพนส์แม้ไม่ใช่ฤดูหนาวที่รุนแรงที่สุดในทุกพื้นที่แต่ติดอันดับ 5 ที่รุนแรงที่สุดในหลายภูมิภาคตั้งแต่เหนือเพนส์จนถึงทะเลสาบเกรทในยุคปัจจุบันการรวมตัวของปรากฏการณ์ NAO ติดลบและเอลนีโญคล้ายกับที่เกิดในปี 1880 ถึง 1881 เกิดขึ้นในฤดูหนาวปี 1968 ถึง 1969 และ 2009 ถึง 2010 โดยทั้ง2ฤดูหนาวนี้มีความรุนแรงสูงในหลายพื้นที่แต่ผลกระทบกระจายตัวในระดับภูมิภาคมากกว่าไม่ครอบคลุมทั่วทั้งทวีปเหมือนในปี 1880 ถึง 1881 เช่นเดียวกับฤดูหนาวปี 1976 ถึง 1977 และ 1977 ถึง 1978 ที่มีความรุนแรงสูงในหลายพื้นที่เช่นกันความแตกต่างที่สำคัญคือฤดูหนาวปี 1880 ถึง 1881 เกิดขึ้นเมื่อการตั้งถิ่นฐานในดาโกตาเพิ่งเริ่มต้นผู้คนไม่ได้เตรียมอาหารและเชื้อเพลิงให้เพียงพออีกทั้งระบบขนส่งยังไม่พัฒนาเมื่อเทียบกับปัจจุบันที่มีระบบเตือนภัยล่วงหน้ามีการพยากรณ์อากาศแม่นยำและการจัดการภัยพิบัติที่มีประสิทธิภาพฤดูหนาวที่โหดร้ายนี้ได้จารึกเข้าไปในความทรงจำร่วมของอเมริกาไม่เพียงผ่านบันทึกทางวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์แต่ยังถูกถ่ายทอดอย่างมีชีวิตชีวาผ่านปลายปากกาของเด็กหญิงผู้เติบโตท่ามกลางความยากลำบากเรื่องราวของฤดูหนาวอันยาวนานเตือนใจมนุษยชาติถึงพลังอันน่าเกรงขามของธรรมชาติและในขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของมนุษย์ที่สามารถเอาชนะความท้าทายที่แทบจะเป็นไปไม่ได้นั่นเองครับ